ลูกพี่ใหญ่ลูกพี่รองครับขอไปจัดถัง200 ลิตร4 ใบเลยอ้าวไปแล้วลูกโยนลงไปเลย4 ใบก็ไม่หวั่นครับลูกพี่รองว่าจะทำยังไงครับนี่ทุบก่อนสเต็ปแค่ทุบให้มันแบนแบนแล้วจะเอาไปอัดมันจะได้ไม่กินพื้นที่นี่ตามสไตล์ของแกเลยโอเคทุบโอเคครับผม